ณที่กลางป่าแห่งหนึ่งได้มีม้าสีขาวนวลได้รับบาดเจ็บและกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอยู่ม้าตัวนั้นวิ่งควบไปอย่างไม่คิดชีวิตทั้งที่ขาของมันบาดเจ็บและมีเลือดไหลรินอยู่ตลอดเวลามันวิ่งอย่างสุดฝีเท้าจนมาถึงเขตชายแดนของเมืองหนึ่งในขณะที่มันวิ่งพุ่งไปอย่างรวดเร็วเพื่อจะเข้าไปในเมืองนั้นแต่จู่ๆเท้าของมันก็สะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างและทำให้ร่างของมันเซถลาล้มลงไปในพุ่มหนามม้าสีนวลพยายามดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองหลุดออกจากพุ่มหนามนั้นแต่ยิ่งดิ้นหนีเท่าไหร่มันก็ยิ่งบาดเจ็บมากขึ้นและเถาวัลย์เส้นใหญ่ก็ได้รัดข้อเท้าของมันแน่นขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดม้าสีนวลตัวนั้นก็เริ่มสงบนิ่งลงและนอนส่งเสียงร้องเบาๆด้วยความเจ็บปวดอยู่อย่างนั้นถัดไปจากป่ากว้างแห่งนั้นขึ้นไปทางทิศเหนือยังมีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองน่านฟ้าซึ่งเมืองน่านฟ้านั้นเป็นเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างมากมายและมีทหารคอยดูแลบ้านเมืองอย่างแข็งขันโดยมีแม่ทัพใหญ่ที่ชื่อว่าฤชาคอยดูแลกองทัพทหารและคอยส่งทหารออกไปลาดตระเวนรอบๆเมืองอย่างสม่ำเสมอที่แม่ทัพฤชาจำเป็นต้องส่งทหารออกไปลาดตระเวนด้านนอกเมืองอยู่เสมอก็เพราะว่าเมืองทางด้านทิศใต้ที่ชื่อว่าเมืองชัยชาญนั้นมักจะคอยหาช่องทางเข้ามาบุกโจมตีเมืองน่านฟ้าอยู่บ่อยๆเพราะเมืองชัยชาญหวังจะยึดเมืองน่านฟ้าให้ได้แต่ไม่ว่าเมืองชัยชาญจะใช้ทุกวิถีทางในการออกทำศึกพวกเขาก็ยังไม่เคยชนะเมืองน่านฟ้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่แม่ทัพฤชาก็ไม่เคยประมาทเขายังคงคอยฝึกปรือเหล่าทหารอยู่เสมอและคอยส่งทหารออกไปลาดตระเวนเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับชาวบ้านชาวเมืองรวมทั้งคอยจับตาดูพวกข้าศึกว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรกันบ้างแม่ทัพฤชานั้นมีทหารฝีมือดีอยู่หลายคนและหนึ่งในนั้นก็คือฤเชษฐ์ซึ่งเป็นลูกชายคนเดียวของแม่ทัพฤชานั่นเองเพราะฤเชษฐ์เป็นลูกชายจึงได้เรียนรู้และฝึกปรือในการทหารมาตั้งแต่เล็กๆแล้วฤเชษฐ์เลยกลายเป็นมือขวาของพ่อไปโดยปริยายรวมทั้งคอยเป็นหูเป็นตาดูแลเหล่าทหารคนอื่นๆให้กับผู้เป็นพ่อด้วยและการออกไปลาดตระเวนรอบๆเมืองฤเชษฐ์ก็มักจะเป็นหัวหน้านำทหารออกไปอยู่เสมอจนอยู่มาวันหนึ่งได้มีนายทหารเข้ามารายงานกับแม่ทัพฤชาว่ามีทหารจากเมืองชัยชาญออกมาเพ่นพ่านอยู่นอกเมืองหลายคนแม่ทัพฤชาเลยสั่งให้ฤเชษฐ์นำกำลังออกไปสืบหาข่าวเจ้าจงพาทหารฝีมือดีออกไปตรวจตราดูขอรับท่านพ่อและเจ้าจงจำไว้ว่าอย่าแสดงตัวให้ฝ่ายข้าศึกเห็นโดยเด็ดขาดเมื่อฤเชษฐ์ได้รับคำสั่งจากพ่อก็เรียกทหารฝีมือดีเข้ามาและเขาได้ขี่ม้านำหน้าออกจากเมืองไปฤเชษฐ์ได้พาทหารออกลาดตระเวนไปเรื่อยๆอย่างระมัดระวังแต่ตลอดเส้นทางในป่ารอบๆเมืองนั้นไม่ได้มีสิ่งใดผิดปกติและฤชาคิดว่าเขาอาจจะต้องลาดตระเวนเข้าไปใกล้กับเมืองชัยชาญอีกสักหน่อยเพื่อจะสืบหาข่าวได้ง่ายมากขึ้นเมื่อแจ้งจุดประสงค์ให้เหล่าทหารที่ติดตามไปได้รับรู้แล้วฤเชษฐ์ก็ควบม้านำออกไปจนกระทั่งถึงชายป่าที่อยู่ใกล้กับเขตของเมืองชัยชาญเขาก็ยกมือขึ้นเป็นสัญญาณสั่งให้ทหารทั้งหมดหยุดม้าทั้งหมดหยุดม้ากันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่และสอดส่องมองไปที่เมืองชัยชาญแต่ก็ยังไม่เห็นมีสิ่งใดผิดปกติไม่มีสิ่งใดผิดปกติเลยนะท่านฤเชษฐ์ตลอดเส้นทางที่ลาดตระเวนผ่านมาก็เรียบร้อยดีข้าว่าเรากลับกันเถิดฤเชษฐ์พยักหน้าอนุญาตให้เหล่าทหารกลับกันได้แต่ในขณะที่ฤเชษฐ์กำลังจะหันหลังขี่ม้ากลับไปทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงร้องของม้าดังอยู่ไม่ไกลนัก
และเสียงร้องของมันดูเหมือนว่าจะหมดเรี่ยวแรงเต็มทีแล้วเพราะแผ่วโหยเต็มทีลือเชษฐ์หยุดม้าในทันทีและเหล่าทหารที่ขี่ม้านำหน้าอยู่ก็พลอยหยุดตามไปด้วยลือเชษฐ์ได้บอกให้ทุกคนค้นหาที่มาของเสียงจนกระทั่งทั้งหมดได้เห็นม้าสีขาวนวลตัวหนึ่งนอนนิ่งอยู่ในพุ่มหนามโดยที่ข้อเท้าของมันนั้นถูกพันด้วยเถาวัลย์และมันก็หายใจรวยรินอย่างหมดเรี่ยวหมดแรงม้าบาดเจ็บนี่เป็นของใครกันนะช่างน่าสงสารเสียจริงน่าสงสารก็จริงแต่เราเข้าไปช่วยมันไม่ได้นะขอรับเพราะที่ม้านอนอยู่คือเขตแดนของเมืองชัยชาญลือเชษฐ์นั้นรู้ดีและครุ่นคิดอยู่พักใหญ่เลยทีเดียวจากนั้นเขาก็สั่งให้ทหารเดินทางกลับส่วนตัวเขาก็ได้ขี่ม้าตามติดรั้งท้ายมาในขณะที่เดินทางกลับลือเชษฐ์ก็ได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของม้าตัวนั้นอยู่ตลอดเวลาจนในที่สุดเขาก็เลือกที่จะกลับไปช่วยมันลือเชษฐ์ได้สั่งให้ทหารทั้งหมดกลับไปก่อนและให้เหตุผลว่าเขานั้นจะซุ่มดูสถานการณ์อีกสักพักหนึ่งเมื่อเหล่าทหารได้ยินคำสั่งก็เดินทางกลับกันจากนั้นลือเชษฐ์ก็ได้ควบม้ากลับไปยังทิศทางเดิมพอใกล้จะถึงบริเวณที่ม้าสีขาวนวลนอนเจ็บอยู่เขาก็ลงจากหลังม้าและรีบเดินเข้าไปในเขตของเมืองชัยชาญอย่างระมัดระวังตัวเมื่อไปถึงลือเชษฐ์ก็นั่งลงและใช้มือลูบหัวม้าสีขาวนวลเบาๆในครั้งแรกที่มือสากสัมผัสกับม้าตัวนั้นมันก็สะดุ้งเล็กน้อยแต่เพราะคงใกล้จะหมดแรงเต็มทีแล้วมันจึงไม่แสดงอาการตกใจอะไรมากนักลือเชษฐ์ได้ลูบไล้เนื้อตัวของม้าตัวนั้นเพื่อสร้างความคุ้นเคยและหันมองซ้ายขวาอย่างระมัดระวังไปด้วยเขาใช้มีดที่ติดตัวมาตัดเถาวัลย์เส้นใหญ่ที่พันรอบข้อเท้าของมันออกจนหมดและใช้มีดฟันถากพงหนามจนม้าสีนวลลุกขึ้นมายืนได้มันค่อยๆเดินกระย่องกระแย่งออกมาจากพงหนามแต่มันเดินไปได้ไม่เท่าไหร่ก็หมดแรงและล้มลงนอนเพลอยู่ตรงนั้นลุกเดี๋ยวนี้ลุกขึ้นเจ้าต้องลุกขึ้นเราต้องรีบไปกันเดี๋ยวนี้ลือเชษฐ์กระซิบบอกกับม้าตัวนั้นและรู้สึกเป็นกังวลเพราะเขาล่วงล้ำเข้ามาในเขตของเมืองชัยชาญนานพอสมควรแล้วเมื่อพยายามบอกให้ม้าสีขาวนวลลุกขึ้นแต่มันก็ยังคงนอนนิ่งหายใจฟืดฟาดอยู่อย่างนั้นลือเชษฐ์นั้นเข้าใจมันดีเพราะเห็นแล้วว่ามันบาดเจ็บสาหัสและถ้าไม่ได้รับการรักษาอีกไม่นานมันก็คงจะต้องตายอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เขาอยากให้มันพยายามเดินไปให้พ้นเขตแดนของเมืองชัยชาญเสียก่อนลือเชษฐ์ไม่รู้จะทำอย่างไรและในระหว่างที่กำลังคิดแก้ปัญหาอยู่นั้นจู่ๆก็มีทหารของเมืองชัยชาญลาดตระเวนผ่านมา2 คนทหารทั้ง2 คนนั้นเอะอะโวยวายเมื่อเห็นลือเชษฐ์เพราะทั้ง2 คนจำชุดทหารที่ลือเชษฐ์สวมใส่ได้และรู้ว่าเป็นทหารจากเมืองน่านฟ้าเจ้าเป็นทหารของเมืองน่านฟ้าข้าจะฆ่าเจ้าเมื่อเข้าต่อสู้กันลือเชษฐ์ก็สามารถจัดการกับทหารทั้ง2 คนนั้นได้อย่างง่ายดายหลังจากที่จัดการกับทหารเสร็จแล้วเขาก็นั่งลงข้างๆม้าสีขาวนวลและพูดปลอบใจมันพร้อมกับคอยลูบหัวลูบตัวเพื่อปลุกให้กำลังใจม้าสีนวลตัวนั้นมองหน้าลือเชษฐ์ด้วยแววตานิ่งๆจากนั้นมันก็ค่อยๆชันตัวลุกขึ้นยืนลือเชษฐ์ดีใจมากที่เห็นมันยืนขึ้นมาได้แล้วเขาก็เดินนำหน้ามันไปจนกระทั่งพ้นเขตแดนของเมืองชัยชาญลือเชษฐ์เดินมาจนถึงจุดที่ม้ายืนรออยู่เขารีบขึ้นม้าและขี่นำม้าสีขาวนวลไปอย่างช้าๆจนเดินทางไปได้ไกลพอสมควรแล้วและเมื่อเขาหันไปมอง
ก็เห็นม้าสีขาวนวลเริ่มเดินสวนเซลือเชษฐ์เลยตัดสินใจหยุดพักและออกไปหาพืชสมุนไพรเพื่อมารักษาม้าบาดเจ็บตัวนั้นลือเชษฐ์ใช้ก้อนหินบดพืชสมุนไพรจนละเอียดแล้วนำไปโปะที่บาดแผลของม้าสีนวลจากนั้นเขาก็ใช้เศษผ้าพันรอบขาให้และหยอดน้ำเข้าปากให้มันม้าสีนวลตัวนั้นเมื่อรับรู้ได้ถึงหยดน้ำมันก็รีบผงกหัวขึ้นและดื่มน้ำจากกระบอกไม้ไผ่จนหมดในค่ำคืนนั้นลือเชษฐ์และม้าทั้ง2 ตัวก็ค้างคืนกันอยู่ในป่าพอรุ่งเช้าเมื่อลือเชษฐ์ตื่นขึ้นมาเขาก็เห็นม้าสีนวลตัวนั้นยืนอยู่ใกล้ๆกับม้าของเขาแล้วและดูมันจะมีอาการดีขึ้นมากแล้วด้วยลือเชษฐ์ล้างหน้าล้างตาเสร็จก็รีบขึ้นม้าและเดินทางกลับในทันทีเมื่อกลับมาถึงเมืองน่านฟ้าเขาก็รีบพาม้าสีนวลไปให้ผู้ดูแลม้าของเมืองช่วยรักษามันอีกครั้งจนเวลาผ่านไป1 อาทิตย์ม้าสีนวลก็หายดีและกลายเป็นม้าที่มีลักษณะดีดูสวยงามจนแม้แต่แม่ทัพลือชาเองก็ยังชอบใจในลักษณะของมันเจ้าม้าตัวนี้ดูมีลักษณะที่ดีปราดเปรียวเหมาะที่จะเป็นม้าศึกเลยเชียวละเจ้าได้มันมาจากไหนหรือลือเชษฐ์มันเป็นม้าบาดเจ็บอยู่ในป่าข้าช่วยมันไว้เองท่านพ่อจากนั้นมาม้าสีนวลตัวนั้นก็กลายเป็นม้าคู่ใจของลือเชษฐ์และเขาได้ตั้งชื่อให้มันว่าบุญถึงเป็นม้าตัวผู้ที่คล่องแคล่วว่องไวและรู้ใจลือเชษฐ์อย่างที่สุดเจ้าบุญถึงเป็นม้าที่ประหลาดมากในความคิดของใครต่อใครเพราะมันเป็นม้าที่รู้ความและเชื่องมากโดยเฉพาะกับลือเชษฐ์ไม่ว่าเขาจะสั่งอะไรมันจะเชื่อฟังและทำตามได้หมดไม่นานหลังจากนั้นเมืองน่านฟ้าก็จำต้องรับมือกับการเข้ามารุกรานของเมืองชัยชาญอีกครั้งแม่ทัพลือชาและลือเชษฐ์ก็ได้นำพาทหารออกไปต่อสู้โดยที่ลือเชษฐ์นั้นอยู่บนหลังของเจ้าบุญถึงและการออกศึกในครั้งนี้ทุกคนต่างก็แปลกใจในการเป็นม้าศึกของเจ้าบุญถึงเพราะมันเป็นม้าที่สามารถหลบหลีกและนำพาลือเชษฐ์เข้าประจันบานกับข้าศึกจนจัดการกับข้าศึกได้อย่างมากมายการศึกครั้งนี้พวกข้าศึกจากเมืองชัยชาญต้องถอยร่นกลับไปอย่างไม่เป็นท่าและทหารของเมืองน่านฟ้าก็โห่ร้องด้วยความดีใจในค่ำคืนนั้นแม่ทัพลือชาได้จัดงานเลี้ยงให้กับเหล่าทหารและม้าศึกทุกตัวโดยเฉพาะกับเจ้าบุญถึงที่ดูจะเป็นที่ชื่นชมไปทั่วแต่มันเองก็ไม่ได้สนใจอะไรในชีวิตของเจ้าบุญถึงเหมือนจะมีแต่ลือเชษฐ์เท่านั้นเพราะมันจะไม่ค่อยออกห่างจากเจ้านายของมันเลยและลือเชษฐ์เองก็รักมันมากเหมือนกันไอ้บุญถึงของเจ้ามันน่าอัศจรรย์มากๆข้าชอบมันจริงๆข้าก็คิดไม่ถึงว่ามันจะเก่งขนาดนี้นะท่านพ่อที่สำคัญมันติดข้ามากเลยด้วยตามติดข้าตลอดจนข้าอดรักมันไม่ได้มีม้าดีมีม้ารู้ใจมันดีที่สุดแล้วสำหรับทหารอย่างเราเมืองน่านฟ้านั้นอยู่อย่างสุขสงบได้ไม่เท่าไหร่นักทหารจากเมืองชัยชาญก็ได้ยกทัพมาสู้รบอีกครั้งและครั้งนี้ทหารจากเมืองชัยชาญได้ยกทัพกันมาอย่างมากมายจนแม้แต่แม่ทัพลือชาเองก็รู้สึกหนักใจเหมือนกันและการสู้รบก็เริ่มขึ้นด้วยความวุ่นวายทหารจากเมืองน่านฟ้าก็ได้ต่อสู้จนตัวตายและขับไล่ทหารจากเมืองชัยชาญให้กลับไปแต่ทหารเหล่านั้นเหมือนวางแผนกันมาเพื่อจะจัดการกับแม่ทัพลือชาและลือเชษฐ์โดยเฉพาะและทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนของพวกมันลือเชษฐ์นั้นเมื่อเห็นพ่อต่อสู้กับข้าศึกจนตกจากหลังม้าของตัวเอง
เขาก็ลงจากหลังเจ้าบุญถึงและสั่งให้เจ้าบุญถึงเข้าไปช่วยแม่ทัพลือชาส่วนเขานั้นได้ขี่ม้าอีกตัวเพื่อไล่ล่าทหารจากเมืองชัยชาญลือเชษฐ์ได้ควบม้านำทหารกลุ่มหนึ่งออกไล่ล่าทหารจากเมืองชัยชาญแต่สิ่งที่เขาทำนั้นกลับผิดพลาดเพราะนั่นคือกับดักที่ทางฝ่ายข้าศึกต้องการสุดท้ายแล้วกลุ่มทหารของลือเชษฐ์ก็ต้องตกอยู่ในวงล้อมของฝ่ายข้าศึกเมื่อลือเชษฐ์เห็นแบบนั้นเขาก็นำสู้อย่างไม่กลัวตายแต่สุดท้ายก็สู้ทหารฝ่ายข้าศึกไม่ได้ทหารที่ตามไปด้วยถูกฆ่าตายหลายคนที่เหลืออยู่ก็ระส่ำระสายและแตกหนีกระจัดกระจายไปจนลือเชษฐ์ถูกฝ่ายข้าศึกจับได้และถูกถีบจนตกจากหลังม้าทหารของลือเชษฐ์คนอื่นๆที่หนีตายมาได้ไม่ไกลนักเมื่อหันไปเห็นลือเชษฐ์ถูกข้าศึกทำร้ายพวกเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปช่วยเพราะบาดเจ็บสาหัสกันอยู่ทั้งนั้นแต่จู่ๆเจ้าบุญถึงก็วิ่งควบมาด้วยความรวดเร็วและมันก็วิ่งควบพุ่งเข้าไปหาข้าศึกกลุ่มนั้นเจ้าบุญถึงร้องดังกึกก้องและใช้สองเท้าหน้าตะกุยอากาศเตะถีบทหารฝ่ายข้าศึกจนเสียหลักแต่เจ้าบุญถึงไม่สนใจคมดาบของข้าศึกที่ฟาดฟันลงบนตัวของมันและเมื่อเหล่าทหารบาดเจ็บของลือเชษฐ์ได้เห็นแบบนั้นก็กลูกันเข้าไปช่วยจนสามารถขับไล่พวกข้าศึกให้แตกหนีไปได้เมื่อข้าศึกหนีไปแล้วเจ้าบุญถึงที่เนื้อตัวมีบาดแผลและเลือดไหลซิบได้เดินเข้าไปหาลือเชษฐ์ที่นอนนิ่งอยู่กับพื้นมันหายใจฟืดฟาดและใช้หัวผลักตัวลือเชษฐ์บางครั้งก็ใช้เท้าเตะเบาๆกับใช้ลิ้นไล่เลียใบหน้าจนลือเชษฐ์รู้สึกตัวขึ้นพอเจ้าบุญถึงเห็นลือเชษฐ์รู้สึกตัวมันก็ร้องฮีออกมาเสียงดังด้วยความดีใจและคุกเข่านั่งลงเพื่อให้ลือเชษฐ์ได้ปีนขึ้นไปนั่งบนหลังเมื่อลือเชษฐ์ขึ้นนั่งบนหลังเรียบร้อยแล้วเจ้าบุญถึงก็วิ่งควบพาเขากลับไปยังเมืองโดยเหล่าทหารที่บาดเจ็บก็ได้ควบม้าตามกลับไปด้วยเจ้านายของเองไม่เป็นไรแล้วไอ้บุญถึงเองนี่มันเก่งจริงๆช่วยทั้งข้าและลูกชายของข้าไว้เมื่อลือเชษฐ์หายดีแม่ทัพลือชาก็ได้จัดกำลังทหารทั้งหมดที่มีโดยตัวเขานั้นเป็นทัพหน้าและให้ลือชาเป็นทัพหลังในการออกไปสู้รบกับเมืองชัยชาญเพราะแม่ทัพลือชาคิดว่าเขาใจดีมามากพอแล้วและเป็นฝ่ายตั้งรับมานานแล้วอีกทั้งไม่ได้คิดจะทำสงครามอะไรด้วยเพราะอยากให้ทั้งสองเมืองอยู่กันอย่างสงบแต่เมืองชัยชาญกับรุกรานเมืองน่านฟ้ามาตลอดเขาจึงคิดว่าจะต้องไปปราบเมืองชัยชาญให้ราบคาบและเขาก็ทำได้จริงๆโดยมีลือเชษฐ์ที่มีม้าดีอย่างบุญถึงคอยสมทบในการศึกครั้งนี้เมื่อจัดการกับเมืองชัยชาญให้อยู่ในอานัตได้แล้วจากนั้นมาเมืองน่านฟ้าก็อยู่อย่างสุขสงบส่วนลือเชษฐ์กับเจ้าบุญถึงทั้งคู่ก็กลายเป็นเพื่อนสนิทและคอยดูแลกันและกันเรื่อยมา